สวัสดีครับทริปนี้ยังอยู่กันที่จังหวัดสงขลากันนะครับผมวันนี้จะพามาหาดชลาทัศน์กันนะครับเชิญรับชมครับชมความงามของทะเลเป็นที่เรียบร้อยเราก็มาต่อกันที่วัด9แสนเพื่อมาขอพรเป็นสิริมงคลแก่ตัวครับผมเดินลงมาจากวัดก็จะเห็นวิวชายหาดที่สวยงามเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นเต้นมากครับผมต้องมาชมด้วยตาครับ
ก่อนกลับเราก็มาไหว้ขอพรหลวงปู่ทวดที่วัดพระโคกันต่อครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวครับผม Take my hand, we'll make it somehow. We can miss out. I'm done living life with the lights out. Done with my own doubts. จบทริปเมืองสงขลาปิดท้ายที่อุทยานนกน้ำคูขุนครับเชิญรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ